แต่ว่าเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศก็น่าสนใจนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาโดนจรวดราวๆ170 ลูกจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นเนี่ยยิงเข้าใส่ถึง3ระลอกด้วยกันตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่12มิถุนายนนะครับเขาบอกว่าระลอกแรกนั้นเนี่ยยิงเข้ามาราวๆ90 ลูกตามมาด้วยระลอกที่2นะครับอีก70 ลูกและระลอกที่3อีก10 ลูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลนั้นสกัดเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าบางส่วนนั้นก็ตกในพื้นที่โล่งแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเกิดไฟไหม้ในหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับกองทัพอิสราเอลนั้นตอบโต้ด้วยการถล่มเครื่องยิงจรวดและก็โครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หลายแห่งนะครับด้านฮิซบอลเลาะห์ก็บอกว่าพวกเขายิงจรวดคัสยูชาหลาย10 ลูกโจมตีที่ตั้งทางทหารของอิสราเอลหลายแห่งรวมถึงฐานควบคุมการบินเมรอนและค่ายทหารอาร์เมียสห่างจากชายแดนเลบานอนประมาณ20 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังโจมตีค่ายทหารแห่งหนึ่งด้วยขีปนาวุธนำวิถีการโจมตีครั้งนี้เพื่อตอบโต้อิสราเอลนะครับที่ถล่มเขตโจอายาทางตอนใต้ของเลบานอนสังหารทาเลฟอับดุลเลาะห์ผู้บัญชาการคนอาวุโสของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับฮิซบอลเลาะห์นั้นก็เรียกร้องผู้สนับสนุนเข้าร่วมพิธีศพของอับดุลเลาะห์ชานกรุงเบรุตด้วยนะครับกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าพวกเขาโจมตีทางอากาศนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนตั้งแต่คืนวันอังคารที่ผ่านมาสังหารสมาชิกกลุ่มฮิซบอลเลาะห์4 คนรวมถึงทาเลฟอับดุลเลาะห์ผู้บัญชาการ1 ใน 3หน่วยปฏิบัติการสำคัญของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีทางตอนเหนือของอิสราเอลหลายครั้งก่อนหน้านี้ครับประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตนะคะของผู้บัญชาการที่ชื่อว่าทาเลฟซามีอับดุลเลาะห์นะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นมีการพยายามในการเจรจาพูดคุยกันแต่ว่าล่าสุดนี้เมื่อมีการสูญเสียซิกฮาซิมซาวินดีนหัวหน้าสภาบริหารของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีการกล่าวบางช่วงบางตอนในสุนทรพจน์งานศพของผู้บัญชาการทาเลฟซามีอับดุลเลาะห์บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นจะเพิ่มปริมาณและก็ประสิทธิภาพของการปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลอย่างแน่นอนรวมไปถึงตอบสนองอย่างชัดเจนแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเพิ่มความเข้มข้นความแข็งแกร่งและก็ความหลากหลายของการปฏิบัติการยังระบุเพิ่มเติมได้ว่ารัฐบาลอิสราเอลเนี่ยจะไม่สามารถทำให้กองกำลังของฮิซบอลเลาะห์นั้นต่อต้านอ่อนแอลงได้ด้วยการลอบสังหารผู้นำของตนขณะเดียวกันทางการของอิสราเอลนั้นก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับความโจมตีหรือว่าการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นด้วยทางด้านของกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มจิฮัดอิสลามนะคะได้มีการออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อกลุ่มฮิซบอลเลาะห์กับการสูญเสียผู้บัญชาการระดับสูงแล้วก็มีการยกย่องทาเลฟซามีอับดุลเลาะห์ในฐานะผู้บัญชาการที่มีบทบาทสำคัญด้วยขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางที่อยู่ในอังกฤษอย่างอัลมันซาร์ดเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เขามองว่าแนวโน้มสถานการณ์นั้นจะมีการบานปลายเป็นวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะในขณะที่ทางด้านคณะกรรมการสอบสวนอิสระที่ก่อตั้งโดยคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHRC นั้นมีการเผยแพร่รายงานเชิงลึกฉบับแรกนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์แวดล้อมที่เป็นชนวนให้เกิดสงครามในฉนวนกาซาเมื่อวันที่7 ตุลาคม 2566 และยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ตามรายงานนั้นเนี่ยระบุครับว่าอิสราเอลนั้นก่ออาชญากรรมสงครามก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติขณะเดียวกันนั้นคณะทำงานก็กล่าวว่าอิสราเอลนั้นละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศจากการโจมตีอย่างเป็นวงกว้างเป็นระบบต่อพลเรือนในกาซาซึ่งรวมถึงการโจมตีแบบเลือกปฏิบัติต่อผู้ชายและเด็กชายชาวปาเลสไตน์และการบังคับให้อดอยากด้วยนอกจากนี้ในรายงานระบุว่ากลุ่มฮามาสและเครือข่ายตลอดจนพลเรือนปาเลสไตน์จำนวนหนึ่งเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมสงครามการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศด้วยการกระทำที่รวมถึงการเข็นฆ่าการทำให้ได้รับบาดเจ็บและการจับกุมตัวประกันรวมถึงการใช้ความรุนแรงทางเพศทั้งนี้การโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่7 ตุลาคมนั้นเนี่ยครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1,194 รายในอิสราเอลขณะที่สงครามในกาซานั้นเนี่ยครับที่ทางด้านอิสราเอลตอบโต้ทางด้านกลุ่มฮามาสนั้นล่าสุดฆ่าชีวิตประชาชนในฉนวนกาซาไปแล้วมากกว่า 37,000 รายด้วยกันครับประเด็นเรื่องของการพูดคุยการเจรจานะคะโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจะเห็นว่าทางการของนาโต้นั้นพยายามที่จะเรียกร้องให้ชาติสมาชิกของกลุ่มนาโต้รวมไปถึงสหประชาชาติหรือว่าสหภาพยุโรปเองนั้นได้มีการพูดคุยในการเจรจาประเด็นเรื่องของการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับยูเครนแล้วก็จะเห็นว่าทางการของฮังการีนั้นมีจุดยืนชัดเจนมาตลอดล่าสุดนี้นะคะเลขาธิการนาโต้เยนสโตลเทนเบิร์กเดินทางไปเยือนที่ฮังการีค่ะไปพูดคุยกับผู้นำของฮังการีแล้ว
หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็มีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะประเด็นเรื่องแรกเลขาธิการของนาโต้เนี่ยบอกว่าสิ่งที่มีการเจรจาไม่ว่าจะเป็นบทบาทต่างๆหรือว่าข้อขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับยูเครนวันนี้มีการพูดคุยกันแล้วว่าจะมีการกำหนดบทบาทใหม่ของฮังการีโดยเฉพาะเรื่องของการพูดคุยกันนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าฮังการีนั้นจะไม่มีการขัดขวางพันธมิตรอื่นๆกับการให้ความช่วยเหลือทางการเงินให้กับยูเครนรวมไปถึงบทบาทของนาโต้ในการประสานงานกับทางการยูเครนแล้วก็คาดหวังด้วยว่าพันธมิตรอื่นๆนั้นจะเห็นด้วยกับบทบาทผู้นำของนาโต้ขณะเดียวกันนะคะผู้นำของนาโต้อย่างนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยก็แถลงการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีการพูดคุยการเจรจากันแต่ประเด็นเรื่องที่มีการพูดคุยกับทางนาโต้คือฮังการีเนี่ยจะต้องไม่เข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารนอกอาณาเขตของตนเองและฮังการีก็จะไม่มีการบริจาคเงินหรือว่าส่งผู้คนเข้าร่วมในการปฏิบัติการระหว่างรัสเซียกับยูเครนครั้งนี้และจะไม่ใช้ดินแดนของฮังการีเพื่อเป็นการมีส่วนร่วมในการทำสงครามด้วยแต่ว่าก็จะมีการสนับสนุนการตัดสินใจที่มันสอดคล้องกันทั้งผลประโยชน์ของฮังการีหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดนาโต้นะคะขณะที่เดี๋ยวช่วงเดือนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยการประชุมที่จะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาด้วยค่ะครับก็คือทางด้านวิกเตอร์ออร์บานนั้นอยากยืนยันคำเดิมนะครับว่าฮังการีนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนและไม่สนับสนุนให้นาโต้เนี่ยนะครับดำเนินการใดๆเนี่ยโดยเอาฮังการีเนี่ยเข้าไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงด้วยคือฮังการีเนี่ยบอกว่าคุณอยากจะทำคุณทำไปเลยแต่ฮังการีไม่เกี่ยวไม่ว่าจะให้เงินไม่ว่าจะให้อาวุธไม่ว่าจะให้ผ่านดินแดนหรือว่าทำอะไรใดๆก็ตามฮังการีบอกฉันไม่เอาด้วยแม้แต่จะส่งทหารไปช่วยรบเนี่ยก็ไม่เอาด้วยนะครับนี่คือการประกาศชัดของฮังการีในครั้งนี้นะครับในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกโดยโดรนสอดแนมที่บินระดับสูงนะครับเผยให้เห็นภาพทั้งก่อนและระหว่างหลังการโจมตีเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศของยูเครนที่สนามบินโดกินเซโวใกล้เมืองคริวิริกนะครับในแคว้นดนิโปรเปโตรฟจนเสียหายนะครับถ้อยแถลงไม่ได้ชี้ชัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่11มิถุนายนกระทรวงกลาโหมระบุว่ากองทัพรัสเซียทำลายเครื่องบินรบซู 27และซู 25ที่ฐานทัพอากาศของยูเครนในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ครับนี่คือที่คลิปนั้นถูกบันทึกด้วยโดรนนะครับการโจมตีมีขึ้นในขณะที่ยูเครนนั้นเตรียมการรับมอบเครื่องบิน F-16 ที่ออกแบบโดยสหรัฐจากกลุ่มนาโต้นะครับที่ขณะที่มีเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์คาดหมายว่าจะมีการบริจาคเครื่องบิน F-16 เนี่ยครับให้กับยูเครนหลายลำเซอร์เก้โกรบูครอฟผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนให้สัมภาษณ์นะครับว่ายูเครนนั้นมีความตั้งใจส่งเครื่องบินรบ F-16 บางลำกลับไปประจำการในฐานทัพต่างชาติเนื่องจากยูเครนนั้นไม่มีนักบินเพียงพอที่จะใช้งานมันดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องส่งเครื่องบินอะไหล่กลับไปประจำการในชาติสมาชิกนาโต้ในขณะที่อังเรคาตาโปลอฟประธานคณะกรรมการกลาโหมของสภาดูมาของรัสเซียนั้นก็ออกมาเตือนนะครับว่าฐานทัพใดๆก็ตามที่ให้ประจำการเครื่องบินรบ F-16 ของยูเครนสำหรับภารกิจสู้รบจะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่ชอบทำทางทหารของรัสเซียโดยไม่พิจารณาว่ามันอยู่ในประเทศใดครับก่อนการที่จะมีการประชุมสันติภาพที่จะเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเราจะเห็นว่าผู้นำของยูเครนนั้นพยายามที่จะเดินทางไปพูดคุยกับหลายประเทศและก็ต้องการเรียกร้องถึงเรื่องของจุดยืนของยูเครนโดยเฉพาะการที่ให้ชาติตะวันตกนั้นส่งมอบความช่วยเหลือให้กับยูเครนอย่างล่าสุดนี้เนี่ยเดินทางไปปราศัยต่อรัฐสภาเยอรมนีนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยที่เซเลนสกี้ได้ลุกขึ้นมาพูดนั้นปรากฏว่ามันสะท้อนบางอย่างค่ะเพราะว่าสสจากพรรคขวาจัด AFD และก็พรรคซ้ายจัดBSW ของเยอรมนีนั้นต่างพร้อมใจบอยคอตไม่ร่วมฟังคำแถลงของเซเลนสกี้นะคะซึ่งประเด็นเรื่องนี้ทางด้านของกลุ่มผู้ก่อตั้งพรรค AFD เนี่ยออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ต้องการที่จะฟังผู้ปราศัยซึ่งแต่งชุดลายพรางทหารเข้าไปในสภาวันนี้ยูเครนไม่ต้องการผู้นำที่เป็นผู้นำสงครามแต่ว่าจำเป็นต้องได้ผู้นำหรือว่าประธานาธิบดีที่ดูแลเรื่องของเสรีภาพแล้วก็พร้อมที่จะมีการเจรจาขณะที่วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ค่ะได้มีการเอ่ยว่าจุดยืนของทั้งสองพรรคนั้นวันนี้ไม่ใช่เป็นการก่อภัยคุกคามแค่เฉพาะยูเครนเท่านั้นแต่ว่าทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อทางด้านของฝั่งยุโรปเองขณะที่ทางด้านของกลุ่มพรรคทั้งสองพรรคนี้นะคะแม้ว่าเราจะเห็นว่าจุดยืนเนี่ยจะมีการชัดเจนว่ามีความกังวลเรื่องของชาติตะวันตกที่ให้ความช่วยเหลือของยูเครนแต่วันนี้ไม่ใช่แค่เยอรมนีเท่านั้นยังมีอีกหลายประเทศที่ลุกขึ้นมาแล้วก็กังวลใจถึงเรื่องนี้ค่ะครับก็คือทางด้านเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็เข้าไปปราศัยในรัฐสภาบุนเดสทากหรือว่ารัฐสภาของเยอรมนีปรากฏว่าฝ่ายค้านนั้นเนี่ยไม่เข้าฟังนะบอกว่าไม่อยากไปฟังเรื่องโกหกไม่อยากไปฟังคนที่มีแต่ขอนะขอไม่รู้จักพอแล้วก็ออกมาบอกเนี่ยนะว่ายูเครนนั้นต้องการผู้นำคนใหม่ไม่ใช่ผู้นำที่
ต้องการสู้รบแต่ต้องการผู้นำที่เจรจาสันติภาพ ค่ะ นะครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ